2024ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีนะครับเป็นคำอวยพรที่ไร้สาระจริงๆฮะพวกเราจะไปมีความสุขตลอดปีได้ยังไงกันฮะก็มันเป็นคำที่ฟังแล้วรู้สึกดีนี่นะสรุปเป็นแค่คำปลอบใจงั้นเหรอแล้วต้องอวยพรยังไงถึงจะโอเคนั่นสิยากเหมือนกันแฮเห็นไหมไปบ้างเถอะงั้นคงต้องปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีสุขมีทุกบ้างตลอดปีนะพ่อบอกว่ามีทุกบ้างแล้วดูเหมือนไม่แช่งเขาเลยอ่ะงั้นขอให้เป็นปีที่พอโอเคสำหรับทุกคนละกันนะพอโอเคคือยังไงก็มีเยอะเท่าไหร่ไงคือกะไม่มีความสุขเพิ่มขึ้นเลยงี้ถ้างั้นขอให้ทุกคนมีความสุขบ้างอะไรบ้างตลอดปีนะก็ไม่เลวนะงั้นเอาตามนี้ก็ได้ปีใหม่2024ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขบ้างอะไรบ้างตลอดปีนะ